confidence อะไรนะ interval อ่ะคือ 98%คือหมายความว่า 2% ที่จะเป็น reject อ่ะ 0.02 คือเปอร์เซ็นต์ที่จะ reject คือช่วงนี้ 0.02 ฉะนั้นถ้าหาพื้นที่มาอยู่ตรงเนี้ยต้องหาข้างในถูกป่ะถ้าหาข้างในคือเท่าไหร่ 0.48 ถูกไหมเพราะพื้นที่ตรงเนี้ยคือ 0.5 จุดเนี้ยทีนี้ test statistic หาไงครบปะปึ๊บก็ใส่สูตรเลย2.2 ตรงนี้คือ 2.05 ถูกปะมันตกตรงไหนตกตรงนี้ถูกปะ 2.2 ฉะนั้น HO is reject ถูกไหม HO is reject เขียนไงแสดงว่าตอนเนี้ยมันคืออันไหนอันนี้หรืออันนี้ฮะ HO is reject ไม่ใช่ HO จะเป็นอะไรพอ reject ปุ๊บจะเป็น HA หมายความว่า mean มากกว่า 1,200 hour ถูกไหมถูกว่าเวลาเขียน conclusion ให้เขียนว่า the null hypothesis คือตัวนี้ the null hypothesis is reject เขียนตามนะเพราะพี่คมไม่น่าจะเขียนมันอาจจะอ่านไม่ออกไม่ใช่กูอ่านไม่ออก null hypothesis is reject ใช่ไหมเก็ตป่ะว่าทำไมถึง reject มันตกอยู่ตรงไหนมันตกพื้นที่ข้างนอกไงเพราะ CV คือจุดกัน 2.2 อ่ะเยอะกว่า 2.05 ป่ะเยอะกว่าฉะนั้นมันอยู่ฝั่งไหนใช่ไหมตกตรงนี้ถือว่า reject ป่ะอันนี้ไม่ต้องเขียน2เลย2.2เลยป่ะจริงๆพี่อยากให้เขียน4 จุดชัวร์กว่าเพราะอาจารย์บางท่านอ่ะบอกว่า2 จุดให้2 จุดอ่ะก็ได้แต่อาจารย์บางท่านอ่ะถ้าเขียน2 จุดเขาตัดผิดยิ่งเข้มอ่ะอาจารย์บางคนยิ่งเข้มยิ่งไม่ให้เลยอยากเป็น4 จุดอ่ะชัวร์กว่าเขียน4 จุดดีกว่าชัวร์กว่าได้ทุกคนตัดกระจายใช่ครับตัดจุดด้วยป่ะไม่คือหาเสร็จปุ๊บอะเราพอไปปัดเป็น2 ตำแหน่งไปเหลือ4 ตำแหน่งก่อนแล้วไปคูณต่อไปทั้งหมดเลยใช่ไงไม่ได้ไม่ได้เลยเขาจะไม่ให้เลยเขาจะให้ตัด4 จุดเอาชัวร์ให้สุด4 จุดได้เห็นไหมคำนี้นะเนี่ยเดี๋ยวthe mean is exceed the mean lifetime of remote control the mean คือลอกโจทย์ไปเลยอ่ะคือมีไลฟ์ไทม์อ่ะก็คือ 1,200 ถูกป่ะล่ะนั่นแหละเก็ตป่ะครับเก็ตเปล่าไม่มีอะไรถามได้นะไม่นี่พี่ขีดให้ดูเฉยพี่ขีดให้ดูว่าคีย์เวิร์ดมันอยู่ตรงไหนบ้างเก็ตป่ะreject คือเนี่ยอันนี้คือ CV ใช่ไหมมันบอกว่าอยู่ตรงนี้แล้วตอนที่เราหาค่าออกมาแล้วเทสสถิติอ่ะด้วยสูตรนี้นะมันได้คำตอบคือ 2.2 ซึ่งมันเยอะกว่า CV ก็มันก็จะตกตรงพื้นที่ฝั่งไกลถือว่าพอตกพื้นที่ฝั่งไกลอ่ะมันอยู่ในช่วงของ reject ก็คือช่วงที่พื้นที่ที่แบบว่าแรงเงาอ่ะก็เลยเป็น reject ใช่
ถ้าสมมติว่าตกในเนี้ยตกในนี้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 ตกตรงไหนก็ตามที่อยู่หลังเนี้ยก็จะเป็น not reject ข้อ 6 ข้อ 6หมอฝรั่งไหมกินช็อกไหม ไม่กินก่อนเนี่ย ฮะเอ้ยลองอมได้ดูจริงๆพี่ว่าอร่อยนะเป็นแป้งๆอ่ะ ลองก่อน พี่ไม่ง่วงไอพี่อมเลยสอนไม่ได้ เกี่ยวไหม เอ้าเดี๋ยวมันพูดยากไง ที่ไม่ได้ เออใช่ ตอบพี่ไม่ได้ ทำไมเข้าขากันจังเลยวะข้อ 6ข้อ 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 6ทำเองข้อ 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 6ทำเองให้อะไรมาบ้างให้อะไรมาบ้างให้อะไรมาบ้างข้อ 6ให้อะไรมาบ้างข้อ 6อะไรบ้างข้อ 6อะไรบ้างซิกมาเอเล็กแล้วไงต่อเอ็กบาร์เย่ต้องดูที่โจทย์ว่าถ้าเป็น standard deviation ธรรมดาจะเป็นซิกมาแต่ถ้าเขียนว่า sample จะเป็น S คือ population อ่ะเคยใช่ population sample กับ sample ไอ้ sample ใช่ใช่ คืออันเนี้ยคือ sample standard deviation กับ population sample population กับ sample standard deviation คือมันคือตัวเดียวกันแต่แค่ว่าอันเนี้ยเป็นแค่ของค่ากลุ่มเล็กสมมติเป็นแค่50แต่ population อ่ะสมมติทั้งโลกอ่ะสมมติประเทศไทยเงี้ยกรุงเทพมีเป็นล้านถูกป่ะแต่เขาเลือกมาแค่50มีนทั้งหมดอ่ะของ1ล้านอ่ะคือเท่าไหร่สมมติคือ7เงี้ยแต่ถ้าแค่ของ sample อ่ะ standard เงี้ยมันคือแค่5คือเท่าไหร่ก็ได้อันอาจจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้นึกออกป่ะอันนี้แค่ของ sample ไงแค่กลุ่มเล็กๆอย่างเงี้ยกับในทั้งมหาลัยคือ population ใหญ่แบบอย่างเงี้ย sample ของ sample ใช่ไหมถ้าเป็น mean ก็เป็น x bar แต่ถ้าของ a back ทั้งหมดก็คือ mu ถูกครับใช่แล้วแล้วไงต่อ HO HJ คืออะไรใช่ครับครับเนี่ยที่มันเป็น7เพราะมันเขียนว่าเห็นปะ average amount of dispense in particular sample 50 bottle เห็นปะเนี่ยตรงประโยคเนี้ย sample 50 bottle นี่จะเป็น x bar แล้วก็ไอ้ไงเนี้ยมันบอกแค่ the standard deviation ธรรมดาแบบ
เทียบกับ8ออนก็คือ8ออนคือของทั้งหมด คือมี ใช่ คือ population mean ไม่เขียนต้น ครับ ขอจะเขามีวงเล็บ เขียนด้วยก็ได้ ถ้าสมมติเราเขียนใช่ไหมพอเรารู้ว่า HO reject แล้วก็ที่เขียนไว้มาใส่ ถ้ารู้ว่า HO มัน not reject แล้วก็ที่เขียนข้างบนมาใส่ คือมันคือคำเขียนเดียวกัน อาจารย์บางคนก็ให้เขียนบางคนก็ไม่เขียนแล้วแต่ ไม่ต้องก็ได้จริงๆพี่ว่าไม่จำเป็น ไม่ได้จำเป็นในตัวเอง ใช่ แต่แค่เขียนไว้เหมือนเพื่อนมาเขียนนี้ได้ไง ใช่ เอามาใส่ได้เลยอ่ะ โอเค แล้วไงต่อ HO คืออะไร หึ คีย์เวิร์ดมันอยู่ที่ว่า determine whether population average is different from 8 different ใช่ครับเรื่องสุดท้ายครับ ตัวดิเฟอเรนซ์คือไม่เท่ากับคนอื่น different คือไม่เท่าไง พอไม่เท่ามันก็เลยเป็นไม่เท่ากันถูกไหมไม่เท่ากับ8ก็คือนั่นแหละ พี่ต้องเขียนแบบนี้ได้ไหมอาจารย์แกสอนให้เขียน ตอนสอบไม่จำเป็นก็ได้ คือเราเขียนไว้ให้รู้ว่าถ้าสมมติว่า HO ใช่ไหมที่เราเขียนข้างหลัง HO อ่ะ not reject แล้วก็ข้างบนที่เขียน HO มาใส่ข้างล่างได้เลย มันคือคำเดียวกันไงกับข้างล่าง ไม่จำเป็นครับคือจะได้ต้องเขียน ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น อยู่ที่อาจารย์เราด้วยแหละ ถ้าเขาสอบเขาตรวจก็มันก็ต้องเขียน ก็ต้องเขียนอ่ะ เรียกอาจารย์ให้รู้ต้องเขียน อาจารย์เลยนะ อันนี้เท่า แอนนิด้า ไม่น่านะ โอ้ว่าพี่โชคดีเลยอ่านคณะดูแลตอนนั้นนะ ต้องอยู่ที่คนตรวจด้วย ใช่ที่คนตรวจ ว่าถ้าไฟนอกเขาตรวจคนที่สองไม่ได้ตรวจต้องหาง่าย หาไง 0.05 กี่เทล2เทล แบ่งเป็น2ฝั่งถูกป่ะ ถ้าแบ่งกันมา2ฝั่งหาร2เหลือเท่าไหร่0.25 หักเข้าไปใน Z table ไง แล้วก็ไปหา ถูกป่ะ ก็เอาไปลบกับหมู่คุณได้ ครับ ไม่ถูก8 นี่ ประเด็น เนี่ย ลบ 0.8 เราหาอะไรไปขาดตัวอ๋อ นี่ไง ถูกป่ะ มันจะเป็นตรงไหนก็ได้อะไปได้เรื่อยๆ ถูกไหมเอ้ย 1.96 ใช่ไหม ทูเทลถูกป่ะ แล้วมันตกตรงไหน ตกตรงไหนนอนรีเจกเขียนไง conclusion is อะไร is อะไร เดินไฮเปอร์ซิต not reject แล้วไงต่อ different เหรอ different เหรอ not different ครับ ถ้า not reject สรุปตัวนี้ reject สรุปตัวนี้ เหมือนที่เราเขียนไว้อะที่เราเขียนไว้ข้างหลังอะยาวๆกันอะนึกออกปะนั่นคืออาจารย์เขาให้เขียนไว้แล้วว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไร conclusion นี้คืออะไร แล้วคำตอบเรา reject หรือ not reject อ่ะ not reject ตัวไหนอ่ะ not reject
ใช่ตัวบนดิถูกป่ะ อ๋ออ๋อ นั่นแหละ ว่าแล้วอาจารย์ได้ เขียนไว้จะได้จำได้นึกออกก็คือนูไวเพอร์ซีตัวนี้ก็เป็น not reject is ปึ๊บอันนี้เป็นอะไรเท่ากับคืออะไรเท่ากันคือ not different ถูกป่ะเป็น not different from the mean อะไร8 ปอนด์ก็ตามโจทย์อย่างโจทย์อันเนี้ยมันเขียนว่า is different ใช่ไหมเราก็เขียนไปว่าconclusion that population average amount is not different from 8 on อปอบอกเพื่อนเลย คือมันใช้อีสตันอีสตันหรือวูดบีก็ได้ใช่ปะ รูทบีก็ได้ครับ ได้ทั้งสองอย่าง ก็วูดบีเดอะ population แล้วก็ลอกอันสุดท้ายไปเลยในประโยคสุดท้ายเดอะ population ร้อยยาว แต่เปลี่ยนว่าตรงเนี้ย เปลี่ยนตรงนั้นนะเปลี่ยนเป็น difference นะตัด difference ออกก็เปลี่ยนเป็น is แล้วก็แปะ is not different ก็ได้ not different ก็ได้ เปลี่ยนอะไรนะ ก็เติมน็อตเข้าไปนั่นแหละ พูดสองคนน่ะงง ให้โอปออธิบาย โอปอใจแม่น พี่ขี้เกียจก็บอกมา ไม่ใช่ ถ้าพี่พูดซ้ำๆพูดซ้ำๆน่ะนึกออกปะพี่ก็แม่นอยู่คนเดียว โอเคโอเค ก็ คุณเบียร์แก้เขียนให้ฉันเลยนะ ไม่ได้เขียนเองอย่า ก็จะเป็น key table ตอนที่หา CV อ่ะ ที่เราถามไอ้ตรงเนี้ย จะเป็น key table Z เราไปเลยว่า อะไรวะต้องว่าอะไรวะเดี๋ยวพื้นฐานนี้ต้องไป ไม่โดด2 รอบแล้วครับ อันนี้คือเรื่องไอโจทย์ที่เรา SMA ทำกันตอนแรกอะที่มีที่หาไอตัวเนี้ย ใช่ เรามาดูในชีตอีก estimate มันเหมือนกับชีท estimation อะเหมือนกัน นี่แล้วอย่างเงี้ยข้อนี้มันว่าเป็นอะไร อีสเลดแดนเนาะหรือว่า ที่เจ็กปะแล้วอะไรอีก N เป็น x ถูกแล้ว proportion ไงจำหลักการ proportion ได้ปะอัตราส่วน x ธรรมดาไหมแล้วนั้น p เป็นเท่าไหร่ พีก็ในสถานที่ก็ เท่าไหร่ 0.84 แล้วอะไรอีกรู้อะไรอีกปะหมดแล้วใช่ไหมสูตรของมันคืออะไร เหมือนเมื่อวานอะสูตรคือเท่าไหร่สูตรคือเท่าไหร่สูตรคืออะไร พีพายแล้วก็สแควร์รูทพายคูณ1ลบพายหารกัน ใส่สูตรได้เลย ค่าพีที่ใช้ตลาด ครับหาค่าเซตเหมือนกัน อัลฟา ค่าอะไรครับ p p มันมาจาก x มันเป็นอัตราส่วนของเท่าไหร่ไง เห็นปะเราเลือกมาแค่2มันเราเลือกทั้งหมดมา350 คน
แต่มันมีอยู่แค่ 294 คนเองไง อันนี้เราเขียน H O H A ครับ เขียนดิ แล้ว HOH คืออะไรอ่ะ หืมหืมหน่วย มันเป็นเปอร์เซ็นต์มีหน่วยปะใช่ มันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์แล้วไง หมักล้อมไม่คือโกะปะน้องเขานักกีฬาหมักล้อม อยากเล่นด้วยฮะอะไรนะ มีกิจกรรมเสริมไหมไม่ได้เข้าชมรมรู้สึกว่าเหวี่ยง ก็อยู่นี่เอาเข้าดิไปค่าย ไปตรงโต๊ะไม่เจออะไรเลยโต๊ะนั่งเสร็จเลยนะ อยู่ตลอดเลยนะ ไม่ได้เลยนะ ไปเสร็จเพื่อนแบบแบบนิดเดียวไอ้คนที่เคยคุยเขาก็หายไปคนนึง ใครอ่ะ พวกเชิญที่ อ๋อพี่เชอร์จี โดนหลอกไปตอนไปรับน้องอ่ะหลอกรุ่นเดียวกันแล้วมีลงมาเล่นด้วยก็โดนหลอกเต็ม ไอยูแคมปะ ใช่ มีใครแล้วรุ่นเรารู้จักกัน เนี่ยรู้จักเราและรู้จักเราแล้ว3 คน ใครเป็นพ่อจี แม่จี ในไลน์ ลาย ไลน์ เอาเลยวะ ไลน์ สรุปคือมันเป็นจีเราสักคนที่ขำเลยนะ รอบไหนอ่ะ รอบ พี่พอซีมาเนี่ยแหละ สุดท้ายวันสุดท้ายพี่จีอยู่ สุดท้ายไม่ใช่เป็นคนไม่ได้ไป พี่จีอยู่ วันที่พี่จีไปเป็นสปาย ได้ยังไงคำตอบปะและไอ้นี่ซีวีเท่าไหร่ซีวีเท่าไหร่นี่แค่ไปวันนี้แม่งเล่นเยอะกว่าตอนฮะครับ ใช่ครับ กับใครกับพี่ตากับตอมพี่ตอมหืม 1.64 ครับเท่าไหร่ ก็เลือกมาแดนหนึ่งไงแต่พี่คนนั้นเขาบอกให้เอามาหาร2 บวกกันหาร2ก็ได้ หรือจะใช้ตัวเดียวก็ได้ ไม่เท่าดิ ถ้าเกิดว่า 1.64 ใช่ไหม ถ้าเราเอาบวกกันหาร2ก็เป็น 1.45 ต่างกันนิดเดียวอ่ะ แล้วแต่คนจะใช้ มันใช้ตัวไหนก็ไม่ผิด 1.64 ก็ได้ 1.65 ก็ได้ 1.645 ก็ได้ไม่ผิด แล้วคือตอบอะไรคือตอบอันนี้อ่ะ อันนี้คือ CV แล้วหาค่าแซดยัง ยัง อ้าวหาสิปั่นอีกแล้ว นี่ไงปึ๊ชฝั่งไหนปึ๊ช1.64 ถูกปะราคาแซดคือเท่าไหร่ ราคาแซดคือเท่าไหร่เอ่ยต่อไปทำข้ออะไรดีวะหืมเนี่ยเดี๋ยวทำข้อทูบอลแล้วใช่ทำโจทย์แล้วสอนตอนทำโจทย์นี่แหละง่ายกว่า23 ไปเร็วแล้วเสียเวลาเล่นกันเยอะมาก เร็วถ้าเท่าไหร่เอ่ยได้ฮะถึงถูกอยู่ตรงไหน นี่ไงนี่ทำไมวะ ใครไป GBC ไปแล้วเหรอยังไม่เลิกแล้วรีเจ็คแล้วคอนคูชั่นเห็นไงอ่ะ พูดให้ฟังหน่อยจิ The new is not
เนาะ อย่าไปฟัง It's rejected repeat that that one five หืมthat อะไรเวอร์ at least ใช่ป่ะจำโจทย์ that woman shoe ใช่ไหม at least one small two size ถูกป่ะไอ้ one small one size two small อะไรเยอะ นี่ดูข้างบนสิแป๊บหนึ่งนี่ reject HA ถูกป่ะ อันนี้คืออะไร 75% ถูกป่ะ เขียนไง 75% ของอะไรมอแดนอะไร แล้วไงต่อชูสมอ ที่เราดูในเด็ก หืม ๆเอาค่าไหน นี่ไง นี่ไง นี่กับนี่ไง ไม่รู้ว่าปั่นหรือเล่นหรือจริงจังเลยเนี่ย ใช่ปะเข้าใจเปล่าเข้าใจปะ งงว่าตรงไหนคือคำถามของมันพี่ในโจทย์เนี่ย เนี่ยครับ มันอยู่นี่ไงเคมได้เท่านี้ใช่ไหมแล้วถามว่า75%คือใส่ small ถูกป่ะเขาก็ถามว่ามีเท่านี้ at least one size small จริงหรือเปล่า one size small นี่คือ75%ของคนที่ทำ small มันโจทย์บางทีมันวนข้ามไปข้ามมาไง เราต้องอ่านโจทย์ให้ดีแล้วตีความโจทย์ให้แตกอะปัญหาที่การตีโจทย์นี่แหละ แล้วตรงเนี้ย เครุ่นเดียวกันหมดเลย รุ่นเดียวกันหมดเลย อันนี้รุ่นน้องล้อเล่น ไอดี ทำไมค่า df มันถึงใช้เป็น infinity อ่ะพี่ ครับ ทำไมค่า df ใช้เป็น infinity อ่ะ ก็23ฮะ23เลยพักใครเรียนโทบัตบ้างวะมีใครเรียนโทบัตปะแล้วช่างมาเถอะไว้ก่อน ที่เรียนกับใครมีสรุปดีป่ะใจดีใช่ไหมที่เรียนกับคนที่เข้าสองคนแล้วก็เหมือนเราไม่ อาจารย์ค่ะใส่แว่น อินดิเพเดนต์แปลว่าอะไร independent อินดิเพนเดนต์คือไม่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอยู่โดดเดี่ยวตัวเดียวแต่ถ้าเป็นดีเพนเดนต์ตรงกันข้ามกับอินดิเพนเดนต์ใช่ฉะนั้นถ้ามันไม่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอ่ะมิวสองตัวก็จะไม่ได้มีค่าเกี่ยวข้องกันเลยถูกป่ะแต่ถ้าเป็นดีเพนเดนต์อ่ะแสดงว่าข้อมูลมันตัวหนึ่งทำให้เกิดอีกตัวหนึ่งนึกออกป่ะหรือว่าอาจจะเป็นตัวนี้เป็นตัวเก่าไปเป็นตัวใหม่มีการเปลี่ยนแปลงยังไงนึกออกปะมันก็จะเป็นหาอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวลองทำดูข้อ23มีข้อมูล2ชุดถูกปะเพราะมันเป็น independent ทำไมมันถึง independent วะนั่นสิทำไมอ่ะตรงไหนที่บอกว่า independent เกี่ยวปะอ๋อเหรอแล้ว GPA ไม่เท่ากันมันลิงก์กันไม่ได้เหรออ๋อโอนคากับไม่โอนคาใช่ไหมโอนคากับไม่โอนคามันจะดีเพนเดนต์กันได้ปะ
มันไม่ได้เกี่ยวข้ามกันอยู่แล้วแบบเพื่อนเราคนหนึงอาจจะมีรถอีกเพื่อนอีกคนหนึงไม่มีรถถูกไหมมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันว่าคนมีรถแล้วทำให้อีกคนหนึงมีรถด้วยมันก็เป็นอินดิเพนเดนต์ใช่อันนี้ดูที่โอนคานะโอนคาดูที่ว่าตัว variable 2 ตัวมีผลซึ่งกันและกันหรือเปล่า คือดูค่า G ไม่เกี่ยวใช่ไหม ไม่ได้รู้จักที่เขากำหนดแมชชีที่มันบอกเลยว่า assuming the independence assumption มันไม่เกี่ยวอะไรกัน ตรงไหนเอ่ย ก็มา อันนั้นก็ได้ก็ด้วยตัวนี้ยิ่งชัดเลยเพราะมันบอกว่า independent แล้วเห็นไหมบอกตรงๆแต่บางข้อบางทีมันไม่ได้บอกไง ถ้าไม่ได้บอกก็สังเกตจากข้ามอยู่ของพันที่มันได้มา สังเกตจากตัว variable จากคีย์เวิร์ดใช่ เพราะบางทีตัว mean มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของ2 ตัวก็ได้เพราะ dependent ก็มีค่า mean 2 ตัวนะไม่ได้มีตัวเดียวก็มีค่า mean 2 ตัวเหมือนกันต่อเร็วๆชุดหนึ่งมีชุดที่1เขาให้ข้อมูลอะไรบ้างn เท่ากับอะไรอีกมีอะไรมิว x bar มิวหรือ x bar ทำไมมิวแซมเปิลเป็นมิวเหรอเท่ากับนะซิกมาหรือ อันที่2อ่ะS อันนี้ใช้ค่าไหนใช้หาตารางแบบไหนตารางเพราะจะ Z หรือจะ T มีโอกาสเป็นทั้ง one tail และ two tail อย่ามั่วดิT เพราะว่า n น้อยกว่า30ใช่ไหมแล้วเราไม่รู้ซิกมาถูกป่ะใช้ค่า S แทนได้ ฮะ ค่า S แทนได้ S กับซิกมาแทนกันได้ครับแต่แค่ว่าเขาบอกมาเป็นอะไร ถ้าเขาบอกเป็นซิกมาถึงจะใช้อีกตัวหนึ่งถ้าไม่รู้ซิกมาใช้ S แต่ถ้ารู้ซิกมากับรู้ S ใช้ซิกมา ที่เราดูอะไรเป็นหลักว่ามันประมาณ ดูที่จำนวน แต่ว่าถ้าเกิดว่าที่สรุปไว้ให้คืออยากให้น้อย30แต่ว่า15 แต่ว่านี่คือใช้ตัว S แทนไม่ได้เหรออันเนี้ย น้อยกว่า30ใช้ได้ใช้ในหาสูตรได้ แต่ว่ามันจะกลายเป็น T ไงมันจะใช้ตารางคนละตารางในการดู งั้นก็ดูค่า S ก่อนใช่ไหม ใช่ไม่ดูทั้ง2นะต้องดูทั้ง2ตัวดู n ก่อนถ้า n น้อยกว่า30ก็ค่อยมาดูค่าซิกมาว่ามีซิกมาหรือเปล่าถ้าไม่มีซิกมาใช้ T ไปเลยแล้วก็ในตอนที่ใส่แทนสูตรก็เป็น S ในเนี้ยก็เป็น S ตัวเนี้ยHO คืออะไร HO คืออะไร อันแรกเหรอ ดูยังไงอ่ะ
ลองดูจีลองดูจีลองดูจี หน้าขวาที่กลับที่สองที่ ทำไมอ่ะ ก็บอกว่าที่ในเจ็ดถ้าดีน้อยกว่าใช่ไหม หืม x บ้านไง x บ้านหนึ่งมันน้อยกว่า x บ้านแล้วนะ อืม ก็ยูหนึ่งมิวหนึ่งน้อยกว่ามิวสอง ถูก แล้วทำไมอ่ะ ทำไมนะอืมทำไมนะ เพราะอะไรนะ เพราะว่า GPA ของมิวหนึ่งมันน้อยกว่ามิวสองที่ น้อยกว่าเลยเหรอ x บ้าน2.55 เพราะว่าเขาถามว่า University Statistically Justified that car ownership hurt academic achievement หมายความว่าไง คนที่มีรถจะทำให้เสียผลการเรียน ถูกป่ะเขาต้องการจะถามว่าคนที่มีรถทำให้เสียผลการเรียนหรือเปล่า เทียบกับคนที่ไม่มีรถหนึ่งคือมีรถถูกป่ะ นี่คือคากับโนคาถูกป่ะเขาก็เลยอยากรู้ว่า n มิวของคนที่มีคาจะน้อยกว่าจริงหรือเปล่า ถูกไหมมันเลยเป็นน้อยกว่ามิวสองไม่ได้เกี่ยวนะว่าไอ้ค่าตรงนี้ทำให้มาใส่ h o h a ไม่เกี่ยวกันนะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลย อยู่ที่โจทย์คำถาม อยู่ที่ประโยคคำถามนะเขาเนี่ยเขาเห็นว่าเขาเขียนว่า whether determine whether the university can statistically justify that car ownership hurt academic achievement หมายความว่าเขาต้องการจะรู้ว่าไอ้นี่คนที่มีรถเนี่ยมันจะทำให้เสียผลการเรียนหรือเปล่า ก็สรุปคือต้องน้อยกว่า ก็ต้องลองหาค่าดู แล้วสูตรมันคืออะไรอ่ะ ไม่ได้มีมันทำไมถึงน้อยกว่า ทำไมถึงน้อยกว่า เพราะว่า นี่ไง แคนตรงนี้ที่เขาเรียก justify that car ownership hurt academic ถ้า hurt academic หมายความว่าไง ก็กระทบผลการเรียน กระทบผลการเรียน ถ้ากระทบผลการเรียนคือเกรดลดใช่ไหม อ่า ถ้าเกรดลดเขาก็อยากรู้ว่าคนที่มีรถอ่ะ เกรดจะน้อยกว่าคนที่ไม่มีรถจริงหรือเปล่า อ๋อโอเค เข้าใจปะ เก็ตเท่าไหร่ เกรดไม่เข้าใจหรอกว่า ใช้ตรงไหนตรงนี้อ่ะ คืออันเนี้ยมันจะมีข้อมูล2 ชุดถูกไหมของชุดที่ 1 คนที่มีรถกับชุดที่คนที่ไม่มีรถถูกปะแล้วทีเนี้ยเขาก็ถามว่าวีเทอร์คนที่ไม่มีรถคนที่มีรถเฮิร์ตเกตเฮิร์ตคือกระทบผลการเรียน ถ้ากระทบผลการเรียนคือผลการเรียนแย่ลงถูกปะอันนี้คือเหมือนเป็นผลลบแล้วใช่ไหมผลลบ ใช่เฮิร์ตคือเนกาทีฟถูกปะก็คือเปรียบเทียบว่ามันทำให้ผลการเรียนเราลดลงจริงหรือเปล่า คือเขาอยากรู้ว่ามีรถกับไม่มีรถ คนที่ไม่มีรถจะเรียนเก่งกว่าคนที่มีรถหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันแบบอาจจะบอกว่าอาจจะเหตุผลที่ว่าแบบมีรถอาจจะถ่ายไปนู่นไปนี่เงี้ย ก็ทำให้ผลการเรียนลดลง ซึ่งบางทีมันก็ไม่เกี่ยวถูกไหม แปลความหมายว่าเป็นเลสแบน ใช่ ที่เราให้เนี้ยสูตรคือใส่แล้วต้องฆ่าทุกครั้งเลยใช่ปะ ใช่ครับ ค่าทิ้งดิ เพราะมิวไม่มีถูกปะไม่ที่มันไม่โทษที่มันค่าเพราะว่ามันบอกว่า HO มิวเท่ากัน เก็ตปะพอมิวเท่ากัน สมมุติเท่ากันใช่ไหม3 ลบ 3 เท่าไหร่แล้วจะหิ้วมาทำไมเก็ตกะไม่ใส่แค่ ก็เขาเขียนให้เข้าใจ เข้าใจเปล่า เ